เห็นเล็กๆแบบนี้แต่บอกเลยว่าลมแรงมากนำไปไหนมาไหนง่ายขนาดเล็กพกพาสะดวกนี่คือพัดลมมินิที่โชว์แผงวงจรพร้อมไฟ LED ปรับความแรงลมได้0 ถึง 100 ระดับโหมดไฟ3โหมดสว่างน้อยสว่างมากและไฟกระพริบโชว์ความดิบเตือนของแผงวงจรพร้อมใบพัด5ใบมาในขนาดที่เล็กพกพาถือง่ายพกใส่กระเป๋านำไปไหนก็สะดวกต่อการใช้งานเป็นพัดลมมือถือในงบหลัก10ที่พัฒนามาจากรุ่นก่อนๆมีขนาดที่เล็กแต่ยังคงประสิทธิภาพความแรงของลมได้เป็นอย่างดีแบตอึดใช้งานได้ยาวครับมีสายชาร์จและสายคล้องไปให้ตัวนี้ตอบโจทย์ต่อการใช้งานแน่นอนและตอนนี้ทางนั้นเขาจัดโปรด้วยนะครับได้เท่าไหร่พิมพ์มาบอกด้วยนะทุกคน